มาต่อกับพาร์ท2 Mars Rider ในดวงใจที่ดาร์คชาฮีโร่ชอบท็อป5จะมีตัวไหนบ้างที่ชอบสุดๆไปดูกันเลยดาร์คชาฮีโร่สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการดาร์คชาฮีโร่นะคะก็วันนี้เขาจะมาต่อกับพาร์ท2นั่นเองที่ต่อจากคลิปที่แล้วนั่นเองนะคะว่าชอบตัวไหนบ้างค่ะก็ตอนนั้นก็คือบอกแค่6 ถึง 10นะคะก็ถ้าใครไม่ได้กลับไปดูหรือพลาดไปนะคะก็ไปดูได้ในคลิปด้านล่างนะหนูจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะสำหรับพาร์ท1นะถ้าใครยังไม่ได้ดูวันนี้ก็มาต่อกับพาร์ท2นะท็อป5 1 ถึง 5เนาะก็จะมีตัวไหนบ้างไปดูกันเลยตัวที่ชอบมากสุดๆอันดับที่5ก็คือเฮจิริวคิว้าริวคิเช้ารู้จักแฟนชายไรเดอร์ก็คือคูกะถูกไหมใช่แต่ว่าถ้าอะไรที่แบบรู้สึกดูจริงจังมากๆตอนเด็กๆนะก็คือเรื่องริวคิเนี่ยแหละค่ะคือดูแบบตลอดเวลาสะสมแผ่นทุกแผ่นเรื่องดูทุกตอนขาดไปตอนนึงไม่ได้ก็ต้องดูให้ครบนะคะก็คือเป็นเรื่องแรกที่ทำให้หนูรู้สึกซึมซับกับเรื่องอะไรได้จริงๆแล้วก็แบบดูจริงจังจริงๆค่ะแล้วก็เคยถ่ายตอนเด็กด้วยนะอันนี้โคตรจะแบบบังเอิญมากๆเลยบังเอิญเจอเลยมาโพสเล่นนะคะก็สำหรับอันดับ5ในดวงใจหนูชอบคือริวคินั่นเองค่ะก็สาเหตุที่หนูชอบเรื่องนี้นะคะก็คืออย่างแรกเลยนะคะเนื้อเรื่องนั่นเองค่ะก็คือเนื้อเรื่องเนี่ยมาแนวดาร์กอยู่แล้วนะคะเป็นลมเหมือนกับว่าให้คนเอาตัวรอดคือหนูคิดเหมือนกับว่าเนี่ยเป็นเกมที่คนจะต้องเอาตัวรอดถ้าใครแข็งแกร่งที่สุดเนี่ยก็จะเป็นผู้อยู่รอดก็สำหรับเรื่องนี้ก็คือเหมือนกับว่าต้องสู้กันเองเนาะแล้วก็ถ้าใครเหลือคนสุดท้ายเนี่ยก็จะสามารถขอพรอะไรก็ได้นะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็เป็นทีฟสัตว์ไปแล้วเนาะซึ่งก็เป็นสไตล์ที่หนูชอบไปแล้วแล้วก็ในบรรดามังกรนะก็สำหรับริวคิก็เหมือนเป็นตัวแรกเนาะที่เป็นเหมือนแบบเป็นมังกรแล้วก็มังกรที่ดูไรเดอร์มาหนูก็ยังยกให้ริวคิเป็นมังกรที่เท่สุดๆอยู่ดีค่ะแต่เช่นกันของเล่นนี้ก็คือเยอะมากไพ่ตลับอะไรแต่ละเรื่องเหนื่อยจริงๆนะคะแต่ว่าก็ซื้อค่ะ ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือบทในเรื่องของ Mars Rider ริวคินั่นเองก็จริงอยู่ว่าในเรื่องเนี่ยมันก็จะเน้นอยู่แค่พระเอกพระรองโซดาโอจาใช่ไหมคะก็จะเด่นๆหลักๆอยู่ที่4 คนเนาะแต่สำหรับเรื่องนี้หนูว่ามันบทเด่นที่4 คนก็จริงแต่ว่าตัวละครอื่นก็เกลี่ยบทเท่ากันหมดนะแล้วก็รู้สึกเห็นใจเขาบางทีก็หมั่นไส้บ้างอะไรเงี้ยซึ่งแบบมันเกลี่ยบทได้พอดีแล้วก็เข้าใจลึกซึ้งถึงแก่นตัวละครแท้แม้ว่าเขาจะออกมาสั้นๆที่4ก็คืออามาซอนฮารุกะคงไม่ได้ต้องมีพี่จินด้วยอัลฟาจริงๆก็มีชุดผ้านะแต่ว่าเกียร์มันหยิบยากนะหยิบฟิงเกิลแทนแล้วกันพี่จินชอบเรื่องอเมซอนก็คือความสมจริงเลือดสาดไส้พุงกระเด็นมันต้องอย่างนี้ดิเวลาตอนดูนี่คือแบบสะใจมากอยากให้ซีรีส์เรเดอร์เนี่ยทำแบบนี้มันนานแล้วแบบให้แบบเรดอย่างเงี้ยมันเอามาทำได้โดยการใช้อเมซอนนี่แหละมันเจ๋งมากๆเลยคือแบบชอบมากไม่ต้องมีร่างอะไรเยอะแยะเน้นความสมจริงฟาดฟันแบบมันใช่มากๆชอบมากๆอันว่าหนูชอบความดิบเถื่อนนั่นแหละค่ะมันต้องเลือกซ้ายก็ชอบบทของอย่างพระเอกแล้วก็พระรองมากๆเลยอย่างฮารุกะที่เขาเชื่อว่าอเมซอนจะต้องอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้แต่จ
จีนเนี่ยเขาจะคิดว่ามนุษย์กับอเมซอนอยู่ร่วมกันไม่ได้อเมซอนต้องกำจัดทิ้งอะไรเงี้ยซึ่งตอนที่เราดูเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความคิดมากมายว่าจะเป็นยังไงนะมันจะอยู่ได้หรือเปล่าหรืออยู่ไม่ได้นะอะไรเงี้ยแล้วก็ในเรื่องเนี่ยก็บทดีมากๆเลยนะดราม่าสุดติ่งเจ็บสุดถึงหัวใจปวดตับดีมากทั้งดราม่าทั้งเถื่อนต้องงี้เด้แล้วก็ที่หนูชอบสุดๆก็คือพระเอกอย่างไม่ใช่พระเอกเขาเป็นพระรองก็คือพี่จินนั่นเองค่ะก็ถ้าให้หนูเลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งใช่ปะหนูก็จะเลือกพี่จินเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าลองคิดดูดิคืออย่างออฟฟานอกใช่ปะหนูคิดว่ามันเป็นไปได้นะแบบอยู่ร่วมกันได้อย่างหรือว่าแฟนกายาจากเรื่องคิบะเนี่ยก็อยู่ร่วมกันได้นะถ้าเราปรับทัศนคติกันดีๆเนาะก็อยู่ได้แต่อเมซอนเนี่ยคือที่มันฆ่ามนุษย์เนี่ยเพราะมันหิว แล้วแบบยาก็มีวันหมดอายุเมื่อไหร่ก็ข้างก็กินเมื่อนั้นแหละจะเป็นตอนไหนนั่นแหละแล้วก็แบบเป็นไปไม่ได้มันอยู่ด้วยกันยากมากคือมันคุมไม่ได้เลยคือแพ้ความหิวเอางี้ดีกว่านะเหมือนซอมบี้ต้องฆ่าคุยกันไม่รู้เรื่องเอางี้ดีกว่าหนูก็เลยแบบเชื่อพี่จีนแล้วก็หนักแน่นคือเราต้องกำจัดอเมซอนแล้วก็มันเป็นความผิดพลาดที่ทำให้อเมซอนเกิดขึ้นทั่วดินแดนอย่างนี้นะก็เลยเชื่อพี่จีนดีที่สุดรักมากอย่างฮารุกะมันเพิ่มฝันไปหน่อยมันดูแบบยากแหละก็อยากให้สันติแต่มันทำไม่ได้ต้องฆ่าอเมซอนเท่านั้นแต่ว่าถ้าดีไซน์หนูชอบฮารุกะมากที่สุดนะแต่ถ้าบทตัวละครความลึกซึ้งเลยยกให้พี่จินเลยแล้วก็อีกอย่างหนูชอบนักแสดงมากๆขอเป็นแฟนได้ไหม พี่จินคือใช่เลยสเปคหนูเลยหนูอยากเป็นแฟนกับพี่นะ3ข้าพเจ้าเดินทางบนแห่งสวรรค์และปกครองทุกสิ่งสาเหตุที่หนูชอบเรื่องนี้นะก็คืออย่างแรกเลยค่ะพระเอกแน่นอนก็สำหรับพระเอกนะคะก็คือเป็นพระเอกเลยด้วยเนี่ยที่ไม่เหมือนใครนะถ้าความเทพหรืออันดับ1 professional อะไรอย่างเงี้ยต้องยกให้พี่เทพเขาเลยค่ะเทพจริงเก่งจริงและหล่ออย่างนี้นะที่หนูชอบคืออวยพระเอกมาไปแล้วแต่ว่าแล้วก็ในเรื่องของคาบุโตะเนี่ยมันก็สนุกด้วยแหละคือมันอาจจะไม่ได้ดาร์กอะไรขนาดนั้นก็มีบ้างแต่ก็ถือว่าน้อยแต่ก็คือหนูชอบแบบมันเวลาดูทีไรมันรู้สึกมีความสุขอะไรเงี้ยรู้สึกดีอะไรเงี้ยเห็นก็ทำอาหารอะไรเงี้ยตัวละครอื่นก็มาแบบเพิ่มสีสันให้กับในเรื่องก็เป็นช่างแต่งหน้านักเลงอีกคนที่ควรจะเป็นพระรองก็เหมือนเป็นพระเอกซะงั้นอะไรเงี้ยดีไซน์เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่หนูชอบมากๆนะที่แบบเอาคอนเซปต์แมลงมาบวกกับเกราะหุ่นยนต์หน่อยๆแคสต์มันเท่มากๆเลยแล้วก็ในบทตัวละครนี่อย่างที่หนูบอกก็คือเหมือนกับว่าไรเดอร์หลายคนก็จริงแล้วก็เกลี่ยบทได้ครบหมดทุกคนถึงว่าจะมีไรเดอร์ช่างแต่งหน้าอยู่ก็หายไปก็เลยแต่ก็รู้สึกว่าทุกคนเนี่ยเด่นหมดทุกคนเลยแล้วก็มีคาแรคเตอร์ที่ชัดเจนที่2ก็คือที่2ต้องทำเสียงนะคะก็คือไก่เพราะนี่คือเวทีของพวกเรายังไงล่ะบอกก่อนเลยนะคะว่าครั้งแรกที่เห็นดีไซน์ของมาสเตอร์ไกมุต้องขอบอกเลยว่า what the fuck แบบผลไม้ oh my god เลยเราจะต้องจบสิ้นหมดทุกอย่างแย่แน่ๆคิดดีไงเอาของกินมาเจ๊งแย่ตายมีตายก็ตายแต่พอดูแล้วกลายว่าเท่ซะงั้นแล้วก็การที่หยิบผลไม้มาเนี่ยเป็นอะไรที่ฉีกแนวมากๆเลยแล้วก็หนูรู้สึกว่าถ้าอะไรด้วยยิ่งฉีกแนวเนี่ยมันจะยิ่งเป็นอะไรที่แบบ
น่าสนใจเรื่องแม่งจะยิ่งสนุกอะไรเงี้ยดีกว่าทำอะไรเดิมๆน่าเบื่อเงี้ยแล้วหนูก็เป็นคนที่แบบชอบสไตล์ญี่ปุ่นอยู่แล้วด้วยนะแล้วก็พวกเกราะอะไรเงี้ยก็แบบปวกหลายๆชาติบวกกับผลไม้อะไรเงี้ยคือแบบเท่ไปเลยพอดูเรื่องแล้วก็รู้สึกโหแม่งเท่อะไรเงี้ยเหมือนเรากำลังดูแบบพวกหญิงอีฟแบบอารมณ์ธรรมชาติอะไรเงี้ยกลายว่ามันเข้าไปหมดทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยดังนั้นมันรู้ว่าเราเนี่ยแบบไม่มีสิทธิ์ไปตัดสินแบบแค่ภายนอกเราต้องเข้าไปดูก่อนถึงจะรู้ว่ามันดีแค่ไหนสิ่งที่แบบดีไซน์เท่แล้วอะไรเท่แล้วแต่พอเข้าไปดูเนื้อจริงๆแล้วเนี่ยกลายว่าติดค่ะแบบอารมณ์แบบต้องดูทุกสัปดาห์แบบขาดไม่ได้เชี่ยมาแล้วดูเลยอะไรเงี้ยคือฟิลเนี่ยมันไม่ได้เป็นนานแล้วตั้งแต่เฟส 1ที่ต้องแบบต้องดูให้ได้อะไรเงี้ยแบบมันทำให้เกิดอารมณ์แบบนี้ได้ยังไงแบบโหแบบมันเป็นอะไรที่แบบเหมือนสร้างปาฏิหาริย์กับหนูมากค่ะไม่หนูรู้สึกแบบแม่งกลับมาดูเรื่อยๆจริงจังมากขึ้นแบบมากกว่าเดิมแบบจริงจังละคอยดูละอะไรเงี้ยหลังจากที่ในเฟส 2นี่หนูจะลงเหมือนกับแบบว่าเดี๋ยวค่อยมาดูก็ได้อะไรอย่างเงี้ยพักไว้ก่อนนะแต่เรื่องนี้คือแบบต้องดู แบบมันสนุกจริงๆแล้วก็ในเรื่องมันก็แบบหักมุมได้อีกแบบช็อกอะไรอย่างเงี้ยแบบพระเอกตอนมาเสียตอนแรกว่าเพื่อนที่พระเอกตามหาน่ะฆ่าไปแล้วตั้งแต่ตอนแรกอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหหรือแบบรู้สึกแบบจุกมากแล้วก็ในตอนนั้นแม่งฮาเซะแม่งก็ตายอีกคือมันอะไรเนี่ยแบบโอ้โหปวดตับมากฆ่าตัวละคร2 คนในตอนเดียวกันอะไรเงี้ยแล้วก็ในเรื่องมันก็แบบดุเดือดมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยแบบมิจิแม่งก็แบบหักหลังกลายเป็นคนร้ายซะงั้นอะไรเงี้ยถึงแบบหลังๆก็แม่งก็หักมุกแบบเฮ้ยไม่ได้ตายเว้ยกลับมาเป็นคนดีอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็สงสัยนะบอสแม่งเป็นใครวะบอสปีศาจปะอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้มันลุ้นระทึกมากๆแล้วก็มาจบที่พระรองแบบบาลอนอะไรเงี้ยแบบก็มันดีมากแบบดูได้ไม่เบื่อเลยหรืออยากมีคือจริงนะตั้งแต่หนูดูไรเดอร์มาเนี่ยตั้งแต่ทุกเรื่องเลยแบบต้องยกให้เรื่องนี้เลยแบบว่าเนื้อเรื่องของไกมุเป็นอะไรที่ดีที่สุดชอบที่สุดนะก็คือแนมได้เรื่องยกให้เลยกับท่านจอมมาแล้วก็อย่างนึงที่หนูชอบคือพระเอกเนี่ยเขาก็แบบชอบเล่นแต่เด็กๆอยู่แล้วแต่พอเล่นเนี่ยเขาก็ยิ่งภูมิใจก็ไปใหญ่มันยิ่งแบบทวีคูณยิ่งชอบไปเลยคนที่เราชอบเรื่องที่เราชอบมันต้องมีสิวะซาโนะนี่แล้วก็มาถึงอันดับ 1ที่เราชอบที่สุดแล้วเขาคนนั้นก็คือเขามีชื่อว่าคิบะบอกเลยนะคะว่าในบรรดาดีไซน์ไรเดอร์ก็ยังไม่มีตัวไหนเลยที่เท่เท่าคิบะเพราะหนูเป็นคนที่ชอบความแฟนตาซีอยู่แล้วค้างคาวอะไรเงี้ยเลยชอบมากบวกกับความคลาสสิกหรูหราคือมันใช่เลยไม่ใช่แค่เพราะว่าดีไซน์เขาเท่อย่างเดียวนะหนูยังชอบในตัวตนของพระเอกเขาด้วยค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยพระเอกในเรื่องเนี่ยมีนิสัยที่คล้ายหนูมากๆแล้วก็บุคลิกก็เหมือนกับหนูมากๆเลยนะคะแรกเลยนะคือเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองนะก็ซึ่งหนูก็ยังเป็นอยู่ทุกวันนี้มีความขี้อายกล้ากลัวไม่ค่อยแบบกล้าคุยกับคนเท่าไหร่ซึ่งหนูก็เป็นอย่างนั้นเช่นกันเก็บตัวเงียบๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คนอื่นเนี่ยคือตัวสังเกตได้ว่าในเรื่องเนี่ยพระเอกเขาทำตัวซุ่มซ่ามเงอะงะดูเหมือนเป็นคนไม่เอาไหนคนภายนอกเวลามาเห็นก็จะชอบดูถูกเหยียดหยามโอ้ผู้ชายก็ล่อนกันอ่อนแอเงี้ยทำอะไรได้อะไรเงี้ยแบบดูเนิร์ดอ่อนแออะไรเงี้ยซึ่งแบบในชีวิตหนูก็ทำตัวอารมณ์แบบเขาเลยแล้วก็โดนดูถูกสารพัดเหมือนกับเขาเนี่ยแหละค่ะ เวลาดูก็รู้สึกเหมือนชีวิตตัวเองมากๆเลยนะคะแล้วก็แต่ว่าถ้าสมมติได้ทำอะไรจริงจังแล้วเนี่ยหรือตั้งใจมากจริงๆแบบทำแบบ
เต็มร้อยอะไรเงี้ยหนูก็จะสามารถทำได้เหมือนกับวัตารุเหมือนกันที่แบบทำอะไรจริงจังเนี่ยเขาก็จะสามารถทำได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบพอเวลาเขาแปลงร่างเป็นคีบะใช่ไหมเขาก็จะเหมือนเป็นอีกคนหนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนทำตัวเหมือนสไปเดอร์แมนนั่นแหละที่เหมือนตอนเป็นคนเนี้ยคนก็จะดูถูกไม่นั่นแต่พอเป็นฮีโร่นะเนี่ยเขาก็จะคอยปกป้องผู้คนอะไรเงี้ยซึ่งแบบหนูแบบชอบมากก็รู้สึกเหมือนมีความแบบเหมือนสไปเดอร์แมนหน่อยๆด้วยหนูรู้สึกชอบมากๆเลยแล้วก็ชอบดนตรีในเรื่องนี้ด้วยรู้สึกแบบฟังแล้วมันแบบเพราะมากๆเลยอะไรเงี้ยคือมันน้อยมากเลยที่จะเห็นไรเดอร์แบบเล่นดนตรีอะไรเงี้ยอย่างฮิบิคิอะไรเงี้ยอันนั้นมันเป็นเหมือนอุปกรณ์เนาะมันเหมือนเป็นไอเทมอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างคิบะเขาเล่นไวโอลินจากอุปกรณ์จริงๆอะไรเงี้ยซึ่งแบบเวลาเด็กแล้วแบบรู้สึกเป็นคลาสสิกมากนี่มันเจ้าชายอะไรเงี้ยหนูรู้สึกนั่นแหละคือส่วนหนึ่งที่หนูรู้สึกแบบชอบในตัวคิบะเขามากๆเลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบถ้าจะเป็นพระเอกอะไรเงี้ยหนูก็จะเป็นพระเอกแบบคิบะเนี่ยแหละที่หนูชอบก็คือตัวร้ายในเรื่องนี้นั่นเองค่ะดาร์คคิบะเขาคือเด็กเซนของเราแล้วเมื่อไหร่แม่ทำคลิปผมทีวะ อยากทำแน่นอนยังไงก็ต้องทำตัวโปรดคือดีไซน์ตัวดาร์คคิบะเนี่ยเป็นตัวอะไรที่หนูชอบมากที่สุดนะแบบเท่เหมือนเวนอมแล้วก็อารมณ์แบบแบ็กแมนด้วยเนี่ยbecause I'm Batman แล้วก็ในบทบาทของตัวละครนะก็หนูคล้ายกับตัวร้ายตัวนี้ด้วยนะคะก็ในเรื่องคือในดาร์คคิบะมันจะแปลงได้3คนถูกไหมคะแต่หนูชอบคนแรกที่แปลงร่างมากสุดนั่นก็คือคิงนั่นเองค่ะก็ในบทในเรื่องเขาใช่ไหมก็คือแฟนเขาไปมีชู้ไม่พอปุ๊บขอไปทำกับแฟนไม่ดีอีกที่แปลงร่างแม่งก็ไม่ชอบสิทิ้งเขาไปเลยอะไรเงี้ยท้ายเขาก็เลยโดนคนอื่นลุมตายฆ่าตายไปเลยอะไรเงี้ยจริงๆไฟกาก็คือตัวร้ายอย่างบอกเขาคือเป็นคนฝ่ายไม่ดีนั่นแหละแต่ก็มันก็แอบแปลกๆเนาะ อะไรอย่างเงี้ยจริงๆเขาเป็นตัวร้ายที่เก่งมากๆเลยแต่ว่าถ้าไม่โดนชู้หักหลังหรือว่าที่แปลงร่างทิ้งนะไม่มีใครสู้เขาได้แน่นอนต้องบอกเลยว่าพลังเขาเนี่ยแข็งแกร่งสุดยอดมากๆเลยแล้วคล้ายกับบทตัวนี้ยังไงบทตัวนี้จนมันถึงคล้ายกับหนูนะก็อย่างในชีวิตหนูใช่ไหมเพื่อนแล้วกันเพื่อนก็อาจจะโน้มทั้งอดีตแล้วก็ถึงตลอดเวลาที่เจอแล้วกันก็รู้สึกว่าเพื่อนที่เข้ามาหรือคนใหม่ๆที่เจออะไรเงี้ยก็มักจะมาเจอไม่ค่อยดีเท่าไหร่แบบหวังผลประโยชน์จากตัวเราบางทีก็นักมาภายนอกดีแต่รับหลังเอาเราเป็นนินทาพูดจากับเราไม่ดีทำให้เราเสียหายเนี่ยหวังเงินหวังทองอิจฉาเราพูดจาแนบแหนมเราอะไรเงี้ยซึ่งหนูก็เจอคนอย่างนี้บ่อยแล้วก็เยอะมากๆด้วยแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยจะดีเลยอะไรเงี้ยแล้วก็บวกกับเจอคนโลกภายนอกเลยรู้สึกว่ามันโหดร้ายเอาเปรียบซึ่งกันและกันไม่ค่อยเอื้อเฟื้อแบ่งปันอะไรเท่าไหร่ค่อนข้างที่จะโหดร้ายมากๆก็คือหวังผลประโยชน์จากตัวเรานั่นแหละแบบหวังที่ตัวเราอะไรเงี้ยไม่ใช่มิตรภาพหรืออะไรที่ดีจริงๆเชื่อใจเลยมันหาแทบจะยากมากๆเลยมิตรภาพที่ดีๆอะไรเงี้ยแล้วบางทีก็ทำให้หนูกลับมาถามว่าทำไมเราเจอแต่คนอะไรไม่ดีนะไม่มีใครที่จะดีกับเราเลยเหรออะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าไม่ค่อยจะมีคนที่รักเราเลยเนาะจะมีใครสักคนไหมที่รักเราแบบที่เราเป็นจริงๆอะไรเงี้ยเพราะที่ผ่านมารู้สึกแบบพอคนรู้จักหนูจริงๆหรือบางทีหนูแคร์เขามากๆอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ค่อยที่จะตอบกลับมาดีสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่อนข้างจะเมินอะไรเงี้ยหรือไม่ใช่อย่างที่เขาหวังไว้อะไรเงี้ยเขาก็จะทิ้งเรากลางทางเลยอะไรเงี้ยเลยทำให้หนูรู้สึกแย่มากๆเลยแล้วก็ทุกวันนี้ก็แบบคนในครอบครัวจะสนิทมากกว่าอะไรเงี้ยที่เป็นที่พึ่งทางใจแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับเราได้นะก็เลยทำให้หนูรู้สึกคล้ายกับตัวดาร์คคิบะมากที่เขาโดนหักหลังโดนคนทิ้งอะไรเงี้ยก็เลยท
กลายว่าหนูเข้าอกเข้าใจในตัวละครของดาร์คคิบะมากๆเห็นใจเขาคล้ายเราเลยเชื่อไหมตอนที่โดนลุมทำร้ายฆ่าตายเลยหนูไม่เคยแบบสะใจอะไรเลยมองแล้วแบบไม่นะอะไรเงี้ยสงสารมากกว่าอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นตัวร้ายที่หนูเห็นใจแล้วก็รักเขามากๆเลยแล้วก็เป็นตัวร้ายที่หนูรักทั้งดีไซน์แล้วก็รักทั้งบทบาทเลยค่ะถึงทำให้หนูรักดาร์คคิบะมากๆและนี่จึงเป็นที่มาว่าทำไมถึงชื่อดาร์คชาฮีโร่เพราะชีวิตค่ะมันดาร์กมากยังไงล่ะ มาพูดถึงในส่วนของเนื้อเรื่องของคิบะบ้างนะก็ต้องบอกก่อนเลยเพราะว่าเนื้อเรื่องคิบะเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่มันไม่ได้ดีอะไรมากอะไรเงี้ยแบบกลางๆแล้วกันแล้วก็มันอาจจะไม่ดีสำหรับคนที่เป็นแฟนไรเดอร์ที่เขาแบบติดตามมาโดยตลอดอะไรเงี้ยคือมาตรฐานมันเนื้อเรื่องอะมันไม่ใช่ไงซึ่งในเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็จะวนเวียนอยู่กับความรักอะไรอย่างเงี้ยแบบเยอะมากๆเลยแย่งชิงกันแบบแบบเกือบทั้งเรื่องอะเอางี้ดีกว่า อะไรแล้วก็แต่ว่าในสิ่งหนึ่งที่หนูชอบก็คือมันก็ยังมีสายสัมพันธ์ของครอบครัวด้วยแบบพ่อลูกหรือแม่ลูกอะไรเงี้ยก็รู้สึกชอบตรงนี้มากมันมีจุดที่แบบให้นึกถึงครอบครัวอยู่บ้างเลยซึ่งทำให้หนูแบบชอบมากๆคือเนื้อเรื่องมันสนุกแบบว่าเหมือนเราดูละครหรือซีรีส์ความรักดราม่าเรื่องนึงอะไรเงี้ยถามว่ามันมีความดราม่าหรือดาร์กไหมมันก็มีนะแต่มันเป็นในเชิงแบบชู้สาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบแย่งชิงน้อย อะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบถ้าเป็นผู้ชายมาดูก็รู้สึกแบบมาดูไรเดอร์หรือมาดูความรักอะไรกันแน่เลยซึ่งนั่นแหละสไตล์ผู้ชายก็ไม่ค่อยชอบอะไรอย่างนี้เท่าไหร่อยู่แล้วแต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงมาดูอะไรเงี้ยก็จะแบบชอบมากมันสนุกสนุกแย่งชิงใครจะคู่ใครอะไรอย่างเงี้ยมันสนุกอารมณ์แบบผู้หญิงดูก็จากที่หนูสังเกตมานะแบบผู้หญิงที่ชอบไรเดอร์เนี่ยแหละแล้วหนูก็มีเพื่อนเขาก็จะบอกว่าเนี่ยผู้ชายมาดูคิบะเขาไม่ชอบหรอกแต่ถ้าเป็นผู้หญิงมาดูนะชอบ อะไรเงี้ยแล้วตาคิบะมันก็แนวเจ้าชายอะไรด้วยอะไรเงี้ยมันก็แบบเหมาะกับผู้หญิงมากเลยอะไรเงี้ยซึ่งผู้ชายก็อาจจะไม่ชอบแฟนตาซีเลยเท่าไหร่นะเพราะไรเดอร์ก็จะเป็นแนวทางวิทยาศาสตร์มากกว่าอะไรเงี้ยหนูเลยแบบชอบคิบะก็สนุกไงแบบผู้หญิง จริงๆในบทของคิบะเนี่ยมันก็ยังมีความเป็นเนื้อเรื่องไฟอยู่นะอย่างแบบมนุษย์จะอยู่กับแฟนกายาได้ไหมอะไรเงี้ยหรือแบบแฟนกายาไปรักมนุษย์อย่างเงี้ยก็ต้องโดนกำจัดทิ้งเลยซึ่งมันมีกฎเกณฑ์อะไรของมันอยู่ซึ่งรู้สึกแบบมันก็มีความดาร์กของมันอยู่นะมันก็มีความโลกสีเทาอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยซึ่งอย่างแรกๆอีกสักเนี่ยหนูคิดว่าจะเป็นแบบพุทธกัดอะไรซะอีกนะแต่ไปมาเป็นคนดีซะงั้นอะไรเงี้ยซึ่งบทของในเรื่องคิบะเนี่ยมันก็แอบมีความไม่สมเหตุสมผลก็เยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยอย่างตอนจบอยู่ก็ UFO มาอะไรเงี้ยงงเลยแบบอารมณ์เหมือนเราก็ดูฮาๆแบบมีความสุขอะไรเงี้ยมันก็มีความรักปนๆอะไรเงี้ยก็หนูก็ยังไงหนูก็ยังแบบให้คิบะแบบเป็นเรื่องในดวงใจหนูอยู่ดีถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องมันจะไม่เท่าไหร่ก็ตามอะไรเงี้ยใช่นี่แหละความรักต่อคิบะI love คิบะแล้วนี่ก็คือทั้งหมด10อันดับที่หนูพูดนะอันนี้ก็คือ1 ถึง 5หนูชอบสุดนะคะเป็นยังไงกันบ้างนะคะถ้ารู้สึกอะไรยังไงลองมาแชร์กันได้นะคะพี่คนก็จะถามว่าไม่อย่างไรเดอร์ที่ไม่ได้ติด10 อันดับในดวงใจพี่เนี่ยพี่ไม่ได้ชอบบ้างเลยเหรอชอบถามว่ามีไม่ชอบแต่ว่ามันไม่ได้ติด10 อันดับไงเดี๋ยวพูดสั้นๆก็ได้เอาตั้งแต่ในเมฆใช่ไหมคะก็ชอบดีไซน์เท่นะที่เล่นพวกโพดำก็ล้ำอะไรเงี้ยเท่มากไพ่อะไรเงี้ยในเรื่องก็ดราม่าแบบอากิโตะเลยอะไรเงี้ยคือชอบหมดเลยแต่เสียงเดียวตรงที่ตอนจบมันค่อนข้างจะเกย์ไปหน่อยตรงที่ทำไมพี่ทำอะไรอาจิเมะขนาดนั้นเนี่ยก็รู้สึกเหมือนดูหนังรักคู่เกย์อะไรทำนองเนี้ยค่ะฮิบิคิก็เป็นคนที่ชอบคอนเซปต์ยักษ์นะคะแต่ว่าไม่ค่อยชอบดีไซน์เท่าไหร่มันค่อนข้างจะฉีกความเป็นไรเดอร์มากเลยแล้วก็ดูโบราณด้วยก็เลยผ่านไปไม่เคยดูแล้วก็เดนโอใช่ไหมเดนโอก็ชอบนะคะก็คือชอบมากๆเลยเนื้อเรื่องดูก็มีความสุขเหมือนกันเนื้อเรื่องดีด้วย
แต่ว่ามันค่อนข้างจะแฮปปี้ไปหน่อยโปกฮาไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ค่อยกับเดนโอเท่าไหร่มีดราม่ามากแต่ก็ไม่สุดเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็เลยชอบนะเป็นเรื่องที่ดีเรื่องหนึ่งเงี้ยเดนโอแล้วก็ต่อมาก็ดีเคนนะดีเคนก็ชอบในคาแรคเตอร์ของเขามีความเทพแต่ว่าความเทพยังไงเนี่ยก็ลกให้กับคาบุโตะนั่นแหละแต่ว่าเนื้อเรื่องดีเคนมันอวยดีเคนไปหน่อยแล้วก็บวกกับว่าหนูไม่ชอบตรงที่เอานักแสดงคนอื่นมาแปลงร่างแทนอะไรเงี้ยก็เลยแบบหักคะแนนตรงนี้ไปอะไรเงี้ยแต่ก็ความเป็นพระเอกดีเคนความเท่ก็ชอบอยู่ดับเบิลอันนี้ไม่เคยดูเพราะว่าไม่ค่อยชอบดีไซน์เท่าไหร่เพราะรู้สึกเหมือนโชวะแล้วก็ไม่ค่อยชอบแนวสืบสวนด้วยก็เลยไม่ได้ดูโอ๊ตพูดไปแล้วก็โฟเซ่ก็ดีไซน์มันก็ได้นะแต่รู้สึกว่ามันน่ารักไปหน่อยแล้วก็เป็นเรื่องแนวนักเรียนวัยรุ่นอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่สไตล์หนูเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้ดูเรื่องนี้นะโฟเซ่แล้วก็วิสาดเนาะอันนี้หนูชอบนะเพราะเป็นคนที่ชอบแนวแฟนตาซีเนาะก็ชอบมากเลยวิสาดก็เท่มากเอฟเฟกต์เท่มากพระรองอะไรเงี้ยชอบมากเลยแต่ไม่ชอบอย่างเดียวคือเนื้อเรื่องเนี่ยแหละค่ะจะหลับพูดแต่เรื่องความหวังคนเราแม่งแย่มากคอยช่วยเหลือตลอดเวลาเลยก็รู้สึกจะหลับมาสนุกตอนช่วงท้ายนี่แหละก็คือชอบอยู่แต่ก็เป็นเรื่องที่หนูชอบเรื่องหนึ่งกับวิสาดแล้วก็ต่อมาก็ไดร์เนาะไดร์ก็เรื่องนี้เกือบข้ามแล้วแต่พอเห็นรู้สึกว่าดีไซน์พระเอกเท่มากเหมือนไอรอนแมนนี้ก็เลยดูนะแต่หลักๆก็คือชอบพระเอกกับนางเอกนั่นแหละที่เหลือก็เฉยๆอะไรเงี้ยไม่ค่อยชอบแนวสืบสวนด้วยนะจะหลับ แต่มาท้ายๆก็สนุกอยู่ค่ะแล้วก็โกดนะอันนี้คือชอบดีไซน์เลยแล้วก็ชอบแนววิญญาณอยู่ด้วยเป็นคนที่ชอบแนววิญญาณอะไรละแต่เสียงเดียวคือเนื้อเรื่องนี่แหละจะหลับพระเอกก็ตายบ่อยด้วยนะไม่สนุกเลยไม่ลุ้นเลยในเรื่องถ้าถึงเนื้อเรื่องก็คือเนื้อเรื่องเนี้ยแย่ที่สุดละจะหลับต่อมาก็เอ็กเซดเนาะเอ็กเซดอันนี้ก็คือชอบแต่พระเจ้ากาวเลยเนื้อเรื่องก็ไม่ดีไม่แย่มากแต่นั่นแหละคือดูเพราะพระเจ้ากาวนี่แหละแล้วก็มาจิโอเนาะจิโอก็ชอบนะที่ทำเนื้อเรื่องได้ดีครบรอบได้ดีกว่าดีเคนคือให้เกียรตินักแสดงรุ่นก่อนนะแต่ว่าเสียดายตรงที่มันเน้นเรื่องรุ่นพี่มากไปหน่อยพอเป็นเรื่องตัวเองอะไรเงี้ยหนูรู้สึกไม่ค่อยอินกับจิโอเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ก็ชอบร่างราชามากเท่มากนะก็ชอบแต่พระเอกเนี่ยแหละแล้วก็มาซีโร่วันก็อารมณ์เหมือนเอ็กเซดอารมณ์เนื้อเรื่องก็เปิดตัวมาดีจบมาไม่ดีจะดีก็ไม่ดีจะไม่แย่ก็ไม่แย่กลางๆอะไรเงี้ยก็พอจะดูได้ก็สนุกอยู่นะแต่ถ้าเรื่องดีไซน์หนูชอบเรื่องซีโร่วันมากกว่านะแต่เอ็กเซดไม่ค่อยเท่าไหร่เขาชอบแค่พระเจ้าเก่าแล้วก็มาเซเบอร์ก็เป็นแนวที่หนูชอบแฟนตาซีแล้วด้วยก็สนุกดีนะสู้ก็มันด้วยแต่เนื้อเรื่องนี่ยังสรุปไม่ได้ว่าดีไม่ดีนะก็ยังดูไม่จบรีไวซ์ก็อันนี้ก็ชอบเหมือนกันนะเพราะว่าดีไซน์มาแนวแบบเวนอมเลยนะคือแบบเท่มากเลยอะไรเงี้ยก็ต้องติดตามกันตอนต่อไปเนาะอีกสรุปอะไรไม่ได้เลยแล้วก็ต้องดูกันต่อไปค่ะแล้วก็จบไปกับคลิป10 อันดับแล้วนะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ดาร์กชายโลทำคอนเทนต์ต่อไปนะก็การติดตามไรเดอร์ของหนูก็มันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของหนูแหละมันเหมือนกับว่ามันเป็นซีรีส์ที่หนูต้องคอยติดตามนะบางคนอาจจะติดมันก็ต้องดูซีรีส์เกาหลีซีรีส์ฝรั่งอะไรเงี้ยหรือญี่ปุ่นแบบแนวละครอะไรมากกว่าแต่หนูชอบไรเดอร์นั่นแหละเพราะรู้สึกชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้วมันเป็นส่วนหนึ่งในจิตใจหนูละมันขาดไม่ได้อะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เราแบบรักมากๆอะไรเงี้ยต้องคอยดูมันดูแลมันตลอดจะเป็นยังไงเติบโตยังไงอะไรเงี้ยกำลังดูต่อไปแล้วก็ไรเดอร์สำหรับหนูคือน่ารักมากๆเลยเวลามองไรเดอร์ก็รู้สึกเหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ารักอะไรเงี้ยมองแล้วมีความสุขได้เยอะได้ซื้อของเล่นได้ดูอะไรก็หรือคอสเพลย์ก็รู้สึกมีความสุขได้ทำในสิ่งที่เรารักแล้วก็รวมถึงในการทำเพจแล้วก็ YouTube ด้วยค่ะก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับดาร์กชาฮีโร่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายบอกความรู้สึกมาแล้วนะ Love